นะเจ้าพระเจ้าโอ้โหอะไรโอ้โหโอ้ยต้นไม้เลยเชื่อเลยกระหน่ำเซลล์สุดๆไปเลยดูหมาหอนกันระนาวอ่ะโอ้ย10 บาทโอ้ยต้นไม้ไม่ใช่มือถือรุ่นนี้มันกันน้ำไหมนะน่ากลัวโอ้สดชื่น